ส่วนเรื่องของการส่งมอบอาวุธนะคะจากการที่แจ็ค ซัลลิแวนได้มีการแถลงข่าวนะคะว่ากองทัพสหรัฐนั้นได้มีการเตรียมในการส่งมอบตัวขีปนาวุธที่ชื่อว่า ATACMS หรือว่า Army Tactical Missile System เนี่ยให้กับทางการของยูเครนเรื่องนี้ค่ะทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยออกมาประณามนะคะแล้วก็มีการแถลงการว่าการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับทางการของยูเครนก็ไม่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันจะทำให้สถานการณ์นั้นยุติลงเขามองว่ามันอาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลให้กับประชาคมโลกระหว่างประเทศและก็ไม่เชื่อด้วยว่าการที่สหรัฐอเมริกาส่งมอบอาวุธให้กับทางยูเครนจะเป็นการทำให้ชนะรัสเซียได้ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการรายงานจากกองทัพยูเครนนะคะว่าได้มีการใช้ระบบ ATACMS ของสหรัฐในการสู้รบกับรัสเซียแต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาอธิบายเพิ่มเติมว่าในครั้งนั้นที่มีการส่งไปให้เนี่ยคือระบบ ATACMS ระยะไกลพิสัยทำการเนี่ยประมาณ165กิโลเมตรส่วนตัวระบบ ATACMS รุ่นใหม่ที่จะมีการส่งไปให้มีพิสัยทำการระยะไกลถึง300กิโลเมตรด้วยกันค่ะครับคือเราจะเห็นเนี่ยเวลาสหรัฐอเมริกาส่งอาวุธเนี่ยนะฮะไปให้กับประเทศอื่นๆนั้นประเทศต่างๆก็จะนิ่งเฉยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่มีข่าวว่าประเทศใดก็ตามส่งอาวุธให้กับทางด้านรัสเซียสหรัฐอเมริกาและนานาชาตินั้นมักจะออกมาประณามคราวนี้เนี่ยเกาหลีเหนือเขาไม่ทนนะเขาก็เลยออกมาประณามสหรัฐอเมริกาคุณก็ส่งอาวุธไปให้กับยูเครนแล้วก็ส่งขีปนาวุธพิสัยไกลด้วยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เกาหลีเหนือบอกว่ามันเป็นเรื่องที่จะทำให้เข้าไปโจมตีเนี่ยลึกเข้าไปในแผ่นดินของรัสเซียนั่นเองนะครับจากเรื่องความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนคุณผู้ชมครับไปกันที่ความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับทางด้านปาเลสไตน์กันบ้างเมื่อวานนี้เนี่ยเรานำเสนอข่าวไปนะครับว่าอาจจะมีการออกหมายจับทางด้านฝั่งของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูในข้อหาเนี่ยก่ออาชญากรรมสงครามนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีนายทหารระดับสูงแล้วเบนจามินเนทันยาฮูนั้นก็ประกาศเลยว่าอิสราเอลนั้นเป็นประเทศเดียวที่เป็นประชาธิปไตยในตะวันออกกลางใครจะมาทำอะไรอิสราเอลก็ไม่ได้ถ้าตัวเขายังนั่งอยู่ในตำแหน่งล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC อาจตั้งข้อหานายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแล้วก็ทางด้านในส่วนของโยฮัฟกันเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงนายทหารอาวุโสอื่นๆในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามแล้วก็อาจจะมีการออกหมายจับเร็วที่สุดในสัปดาห์นี้อย่างไรก็ตามอิสราเอลนั้นกำลังทำงานผ่านช่องทางการทูตเพื่อพยายามหยุดการออกหมายจับเหล่านี้ซึ่ง ICC ยังไม่ได้ยืนยันหรือว่าปฏิเสธรายงานดังกล่าวแต่บอกกับผู้สื่อข่าวว่ามีการสอบสวนอย่างอิสระและต่อเนื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ในรัฐปาเลสไตน์และยังไม่มีความเห็นเพิ่มเติมในขั้นตอนนี้การสืบสวนของ ICC เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ในปี 2021 ด้วยข้อหาเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรมสงครามโดยกองทัพอิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์รวมถึงในฉนวนกาซาเมื่อครั้งอิสราเอลนั้นต่อสู้กับกลุ่มฮามาสมาเป็นเวลา1 เดือนอย่างไรก็ตามการสอบสวนนี้แยกออกจากคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของอิสราเอลที่แอฟริกาใต้ยื่นฟ้องไปช่วงต้นปีนี้ในขณะที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ กำลังพิจารณาคดีนี้โดยแอฟริกาใต้ก็บอกว่ากองกำลังอิสราเอลได้ก่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติระหว่างปฏิบัติต่อต้านกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาขณะเดียวกันนั้นทางด้านกลุ่มติดตามสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปและก็เมดิเตอร์เรเนียนก็ออกแถลงการถึงความกังวลเกี่ยวกับแรงกดดันทางการเมืองต่อ ICC ในขณะที่กำลังเตรียมออกหมายจับนี้โดยระบุว่าความพยายามใดๆที่จะบ่อนทำลายงานของ ICC ทำลายความสมบูรณ์และความเป็นอิสระของ ICC จัดลำดับความสำคัญของผลประโยชน์ทางการเมืองมากกว่าการพิจารณาเพื่อให้บรรลุความยุติธรรมระหว่างประเทศและการแทรกแซงในนามของผู้กระทำผิดโดยที่เหยื่อต้องแบกรับความเสียหายเป็นสิ่งที่น่าตกใจแถลงการนั้นยังระบุนะครับว่าศาลจำเป็นต้องใช้มาตรการทางกฎหมายและออกหมายจับเจ้าหน้าที่อิสราเอลที่เกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมต่อชาวปาเลสไตน์และดำเนินคดีต่อพวกเขาให้พวกเขาต้องรับผิดชอบนี่จะเป็นการยุติการไม่ต้องรับโทษที่อิสราเอลนั้นมีมาอย่างยาวนานและป้องกันไม่ให้ชาวปาเลสไตน์ประสบกับอาชญากรรมเพิ่มเติมอีกด้วยครับนอกจากนี้ผู้นำอิสราเอลนะคะยังมีการโพสต์ผ่านทางแพลตฟอร์ม X นะคะว่าภายใต้การนำของตัวเขาเองเนี่ยอิสราเอลจะไม่มีวันยอมรับการพยายามใดๆของ ICC และเขาก็มองว่านี่คือการคุกคามทั้งทหารแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่มีการรายงานเพิ่มเติมค่ะว่าผู้นำอิสราเอลได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กับผู้นำของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าพอไปถามทางด้านของคารินชองปีแอร์เลขานุการฝ่ายสื่อสารมวลชนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่าประเด็นที่ทางด้านของผู้นำทั้งสองชาติมีการพูดคุยกันเนี่ยเป็นการพูดคุยกันถึงเรื่องของข้อตกลงการปล่อยตัวประกันหรือว่าการได้มาซึ่งการหยุดยิงการช่วยเหลือด้านมนุษย
ยธรรมพอถามเพิ่มเติมเนี่ยว่าเป็นไปได้ไหมที่มันมีการรายงานข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยติดต่อไปยังที่ ICC เพื่อเตือนเรื่องของการออกหมายจับว่าถ้ามีการออกหมายจับผู้นำอิสราเอลนั้นมันอาจจะเป็นอุปสรรคต่อความเคลื่อนไหวในการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกลายเป็นว่าคารินชองปีแอนเนี่ยไม่ตอบประเด็นเรื่องนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้ยืนยันด้วยว่าสิ่งที่มีการพูดคุยระหว่างผู้นำสหรัฐอเมริกากับผู้นำของอิสราเอลนั้นมีการพูดถึงประเด็นเรื่องของหมายจับ ICC หรือไม่แต่ถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยจะเห็นว่าทางด้านของสหรัฐอเมริกาแล้วก็อิสราเอลนั้นไม่ได้เป็นสมาชิกของ ICC แต่เมื่อปี 2021 ทาง ICC ได้มีการเปิดการสืบสวนอิสราเอลเช่นเดียวกับกรณีเรื่องของกลุ่มฮามาสแล้วก็เรื่องของกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์แล้วก็ก่อนหน้านี้ทางการของ ICC เนี่ยเคยออกหมายจับผู้นำของประเทศต่างๆล่าสุดก็คือวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียค่ะครับในขณะที่ทางด้านเดวิดคาเมรอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอังกฤษก็กล่าวในที่ประชุม World Economic Forum ที่จัดขึ้นที่ประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับบอกว่ากลุ่มฮามาสนั้นได้รับข้อเสนอที่ใจกว้างอย่างยิ่งกับการหยุดยิง 40 วันอย่างต่อเนื่องและปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์หลายพันคนเพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกันอิสราเอลที่ตอนนี้ถูกคุมขังมานานกว่า 200 วันซึ่งตนก็หวังว่ากลุ่มฮามาสนั้นจะยอมรับข้อตกลงนี้และมีความตรงไปตรงมาการกดดันทั้งหมดนั้นในโลกและสายตาของทั้งโลกกำลังจับจ้องไปที่พวกเขาและบอกพวกเขาว่าให้ยอมรับข้อตกลงนั้นเดวิดคาเมรอนกล่าวว่าขอบเขตทางการเมืองสำหรับการแก้ปัญหา2รัฐโดยมีปาเลสไตน์ที่เป็นอิสระอยู่ร่วมกับอิสราเอลนั้นผู้รับผิดชอบต่อเหตุการณ์เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมซึ่งก็คือผู้นำของกลุ่มฮามาสจะต้องออกจากฉนวนกาซาและต้องมีการรื้อโครงสร้างพื้นฐานของผู้ก่อการร้ายในฉนวนกาซาออกทั้งหมดอนาคตทางการเมืองของชาวปาเลสไตน์จะเกิดขึ้นแต่ต้องมีความมั่นคงของอิสราเอลร่วมอยู่ด้วยในขณะที่คณะผู้แทนกลุ่มฮามาสที่นำโดยทางด้านคาลิดอัลฮานิเย่รองหัวหน้ากลุ่มฮามาสมีกำหนดเยือนอียิปต์และมีการคาดการณ์ว่ากลุ่มฮามาสนั้นจะต้องมีการตอบสนองต่อข้อเสนอล่าสุดเพื่อนำไปสู่การพักรบในฉนวนกาซาและการปล่อยตัวประกันซึ่งทางด้านซาเมซูริกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอียิปต์ก็บอกว่าตนมีความหวังว่าอิสราเอลและฮามาสนั้นจะสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงฉบับใหม่ได้ในขณะที่ทางด้านอิสราเอลแคสรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลก็กล่าวถึงประเด็นนี้นะครับบอกว่ารัฐบาลอิสราเอลพร้อมจะระงับการใช้ปฏิบัติการภาคพื้นดินโจมตีเมืองราฟาหากอิสราเอลและฮามาสสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกันได้และก็เจรจาในการแลกเปลี่ยนตัวประกันกันได้ด้วยครับในการประชุมนะคะมีการพูดคุยหารือกันไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีบริงเคนแล้วก็บรรดาผู้นำปาเลสไตน์เจ้าหน้าที่ระดับสูงอื่นๆนะคะที่มีการพูดคุยหารือกันประเด็นสำคัญก็คือว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของผู้นำปาเลสไตน์เนี่ยพยายามจะบอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นเป็นชาติเดียวประเทศเดียวที่สามารถยับยั้งอิสราเอลได้ล่าสุดนะคะเจ้าชายฟาซานบินฟาฮานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียทรงมีพระดำรัสระหว่างการประชุมนะคะว่าสถานการณ์ในฉนวนกาซาตอนนี้ถือว่าเป็นหายนะในทุกๆด้านอย่างชัดเจนรวมไปถึงบ่งบอกถึงว่าณวันนี้เองระบบการเมืองที่มีอยู่มันก็ล้มเหลวในการจัดการวิกฤตสอดคล้องกันกับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของซาอุดิอาระเบียเรียกร้องให้มีเสถียรภาพในภูมิภาคโดยเตือนว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นของสงครามตรงนี้แหละมันจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจระดับโลกรวมไปถึงเรื่องของการผลักดันในการเจรจาตัวประกันการปล่อยตัวประกันก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันค่ะครับในขณะที่แอนโทนีบริงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ